ครับน้ำฝนบ่ตกดอกแต่ว่าเพิ่นเปล่งคล้องเขาให้หัวหน้าให้เพิ่นเปล่งมาให้บาดนี้ก็เลยไปเบิ่งแล้วมาก็เลยมีเอาไส้สิเปล่งออกจากสาแล้วก็ให้มันไหลมาหอดหน้านี่หน้าทง3 ที่ 3ครับนี่ทง2 ทงอยู่พุ่นล่ะนี่3 ที่ 3รูมแน่พะนะเอาแบกเอาไหนกันนะ อันนี้อย่างนี้ป่ะ อันนี้ไส้กระเม็ดสิไปเปล่งน้ำออกจากสาให้มันไหลเข้ามาหอดหัวหน้าไปนี่คือหน้าผมนะครับแบ่งกันหอดพูดขึ้นมานี่ผมมาล้านหน่อยกันเอามาโอ้ยอุ้มยังดอกโอ้ยทำไมยังดอกคือเขาเลยนะหน้าย่ำคำย่างบ่ได้เนาะอุ้มอยู่นี่ย่างแต่หยาครับหน้าบ้านเป็นสิล่ะอัดน้ำบ่อด้วยเห็นไหม อันนี้ก็เขาเจ้าป่ะ อันนี้ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับอันนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหน้านี่ข้าวเหนียวครับหน้า2ตั้งพุ่งแกมข้าวเจ้าหน้านี่ข้าวเหนียวหน้ามุ่นพ่อมุ่นแม่เพิ่นล่ะผมก็ซื้อเอาพ่อแม่เพิ่นมาย่างพี่น้องผมอยากแบ่งกันไปแล้วผมก็เลยซื้อเอาตรงนี้นี่น้ำไม่ตื่น ไหลเข้ามาเนอะเบิ่งหันจะมาห่วยเฮ้ยหนังเฮ้ยงาตั้งใจนะครับมัวตัดคือผมตัดเอาบุญมาเท่านึงละบาทนี่พอได้เอาไส้มาน้ำสาครับพอได้สูบเลยไม่เอาไส้มาเปลี่ยนหน่อยมาทำให้ดวงมาหอดปีละปีหอดหัวหน้าปีละอันนี้กันงานี่นะครับหน้าบ้านงาอะไรย่างบ่เหรอย่างบ่ครับย่างมาดูไก่มาเด้อ ตอนนี้ก็เราจะเปล่งน้ำครับ หมดแล้วครับเป็นเปลี่ยนให้มาตรงคล้องมันอยู่ไก่หน้าผมเลยเปลี่ยนให้ไปกี่ขุดไปอยู่ดอกไปไหนเพิ่นมานั่น เฮ้ย ให้บอกเด้อ นี่เอาไปทุกย่าน มาย่านมันมาอัดกล้องไว้ซะเลยครับเว้ยน่าเจีน่าเพียงทำอะไรบุญละหมองมาที่แรกบุญละ ไม่แล้วตา ไม่แล้วที่บินกับพาหน้าพอดีแล้วนี่ฮะยี่บ่ บ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบาย เร็วบายยี่บ่ลูกยี่บ่ ไปแล้ว ย่างทำไมครับเพียงอะไรมันจะคำ ไปย่างลูกปะ ไปย่างใส่ไปเรื่องไปย่างเรื่องไปย่างไปหน้าไปย่างทำไมจะเพียงอะไรมันจะคำไป ย่างเร็วปะ ไปย่างก็เพียงไห้ที่มันเพียงหรือเปล่าดูมไงย่างปั่นนี่เอาละกันไหมนะก็ดี น้ำเต็มสาแล้วครับตอนนี้สาที่มาตึกเฮียครับตกสาเด้อ ย่างมาตีพี่ต้องเขาพูดเอง โตน่าจะน่าเลยไอ้เฮ็ด ย่างปูลงน้ำทุกคน ข้างไหนไอ้เสีย น
หัวถือคนตัวน้อปูตัวน้อเฮ็ดน้ำตาลน้ำเปรี้ยงบุญละเอาไม้ปูมาอย่าครับแม่ฮะแม่ ไอ้กัดกับแม่เชื่อมากที่เป็นยังเขาเนี่ยว่าเชื่อมากที่เป็นยังเขาเนี่ย ปานบ่ แม่น เขาสิปลาลูกปลาหน้ามันแหลมมันไหลมันบ่ใส่สารหรอกปลาดุกปลาก้อปลาซิ่วกุ้งเดี๋ยว อาม่าแม่มาทำแบบ ยิงไม่หู้เลยเข้าใส่เนี่ยดู นี่ อืมบรรยากาศตอนค่ำครับ เดี๋ยวนี้ น้ำเต็มซาครับตอนนี้ ก็ จังยังมาเด้อ ไปเด้อลงน้ำเด้อน้ำ ตอนนี้น้ำเต็มซาครับตอนนั้นก็มีน้ำน้ำตัง นั่นดิ กำลังดีครับสวัสดีครับหรือยังสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังครับเอ้าไป ไปลูกปลา เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ปืนมันมายำขึ้นน้ำขอน้ำสิหรอก นั่นไปลูกปะ ปลาเนี่ยก็บ่ได้สาดิพี่เชียสาสองหน่วย นั่นแม่ไปลูกปะกลับบ้านแล้วเด้อครับอันนี้ไปไปลูกปะ น้ำ เ
มา ไปฮัลโหลมาปะบุ้งพาเมียละ อ่า อุ้ย อันน้ บอยออดอกโดดอุ้ยพยายามยันนั่น ใส่ก็ใส่แล้วเพียงน้ำเขาหน้ามานี่แหละนี่เพียงตะพูนเขามานี่บ้านนี้สิเขาแม่บ้านแล้ว เสียง ทำแล้วเสียงเสียงยีน่าครับร้านบ้านของเรานะอาชีพเก่านั้นแอบเสียนาห้องยำปลาห้องหวนแอบบ รรยากาศตอนน้ำค่ำครับ ไปย่าง ตอนพระอาทิตย์จะตกดินครับ นั่งมาต้องนั่งมา ำหลัง นั่งมา หลังดึง ได้เห็ดผ้าลมดิผ้าลมกันนะห่วยอุ้ยตัวหนักว่าแล้วอุ้ยแขนเอาจะหักบ้างโอ้ยหน่อยผมดิผมตะกาละ ครับ แล้วทีนี้ฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พ่อหักแล้วมั้ง เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ